จากซิงเกิลแรกเพลงสะกดทับที่เป็นเหมือนการแนะนำตัวกับเส้นทางใหม่ที่ค่ายข้าสารมาสู่ซิงเกิลที่สองแหวนดอกหญ้าเป็นเพลงช้าที่ถ่ายทอดมาจากความทรงจำความรักและความผูกพันจากหลายๆเรื่องราวในอดีตทุกครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้จะรู้สึกเหมือนได้ย้อนกลับไปนึกถึงใครบางคนในความทรงจำที่งดงามเชื่อว่าทุกคนจะมีเรื่องราวของแหวนดอกญ้าที่เก็บไว้เป็นคอลเลกชันในความทรงจำ เพลงนี้ทางโทโนเดอะดัสได้มีส่วนร่วมกับทุกๆขั้นตอนการทำงานไอเดียเนื้อร้องจากโทโน่ทำนองมาจากนัดมือเบสของวงรวมไปถึงการทำเอ็ซึ่งเพลงนี้ได้ ใบปอทิตยามาเป็นนางเอก MV ให้กับวงโดยใบยปอได้มาถ่ายทอดเรื่องราวที่เป็นเหมือนตัวแทนของช่วงวัยนั้นความสดใสความรักที่บริสุทธิ์ในความทรงจําของเพลงนี้เพราะตัวดอกหญ้ามาจากธรรมาชาติแสดงออกมาให้เห็นถึงความรักที่ไม่มีการปรุงแต่งไม่ได้สนใจว่าคุณจะเป็นใครจะรวยหรือจนซึ่งแต่ละคนจะมีประสบการณ์ที่แตกต่างกันออกไปและเพลงนี้จะทําให้รู้สึกเหมือนได้ย้อนกลับไปสู่ ช่วงเวลานั้นอีกครั้งไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศกลิ่นอายสัมผัสต่างๆในความทรงจำของเราเชื่อว่าในเพลงบางเพลงเราต่างก็ซ่อนใครบางคนไว้ข้างในเพลงแหวนดอกหญ้าเป็นเพลงรักแนวป๊อปร็อกที่เข้าใจง่ายทุกประโยคของแหวนดอกญ้าจะเข้าถึงความรู้สึกของทุกคนและสามารถเข้าใจได้ในแบบของตัวเองทำให้รู้สึกเหมือนได้ย้อนกลับไปวันนั้นในอดีตอีกครั้งคีย์เวิร์ดหนึ่งมาลองฟังซิงเกิลใหม่ของโตโน่ที่ได้ใบปอทิตยามาเป็นนางเอก สองมาย้อนความทรงจำในอดีตไปกับเพลงแหวนดอกย่าสามเพลงช้าที่เศร้าและสุขในเวลาเดียวกันสามารถรับชมมิวสิกวิดีโอได้ที่ YouTubeK a s a n Music หรือ Streaming Platforms ทุกช่องทาง